U.S. Army Task Force Guardian ทหารกองทัพบกสหรัฐได้รับบรรจุไปยังหน่วยเฉพาะกิจ Task Force Guardian หมวดรักษาความปลอดภัยในที่ตั้งทำหน้าที่ในกิจวัตรประจำวันฝึกฝนทักษะพลแม่นปืนของพวกเขาในระบบอาวุธที่หลากหลาย13 มิถุนายน 2020 แคมป์เลโมนีเยในสาธารณรัฐจิบูตี Task Force Guardian Infantryman ทหารราบและพลซุ่มยิงฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่องานของหน่วยเฉพาะกิจเป็นประจำในพื้นที่รับผิดชอบหน่วยเฉพาะกิจร่วมผสม Horn of Africa Junior Sniper ส่วนหนึ่งในทีมสไนเปอร์ของหน่วยเฉพาะกิจ Task Force Guardian เข้าร่วมในสถานการณ์จำลองที่ต้องใช้ Combat Life Saver กำลังพลทางการแพทย์ที่มีขีดความสามารถในการทำทักษะหัตถการช่วยชีวิต Combined Joint Task Force Horn of Africa หน่วยเฉพาะกิจกำลังผสม Horn of Africa เป็นองค์กรในหน่วยบัญชาการแอฟริกาของสหรัฐหรือ AFRICOM ที่ดำเนินปฏิบัติการในภูมิภาคเพื่อเพิ่มศักยภาพของประเทศหุ้นส่วนส่งเสริมความมั่นคงและเสถียรภาพของภูมิภาคระงับความขัดแย้งและปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐและพันธมิตรหน่วยเฉพาะกิจกำลังผสมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความพยายามของหน่วยบัญชาการแอฟริกาของสหรัฐในการสร้างขีดความสามารถของพันธมิตรในการต่อต้านกลุ่มหัวรุนแรงและจัดการกับปัญหาในความร่วมมือด้านความมั่นคงอื่นๆในภูมิภาค Horn of Africa ประกอบด้วยหน่วยติดอาวุธของสหรัฐจากการปฏิบัติที่แตกแขนงออกไปควบคู่ไปกับกำลังพลหน่วยติดอาวุธจากต่างชาติจากประเทศพันธมิตรและประเทศหุ้นส่วนสำนักงานใหญ่อยู่ที่แคมป์เลโมนีเยประเทศจิบูตีทำหน้าที่บังคับบัญชาเพื่อต่อต้านผู้มุ่งร้ายเพื่อเสริมสร้างกองกำลังความมั่นคงโดยรวมและตอบสนองต่อวิกฤตการณ์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติสหรัฐและส่งเสริมความมั่นคงเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค AFRICOM จัดตั้งกองบัญชาการร่วมในไลบีเรียเพื่อเป็นศูนย์กลางการบัญชาการในภูมิภาคควบคุมปฏิบัติการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกด้านการประสานงานกับรัฐบาลสหรัฐและความพยายามบรรเทาทุกข์ของนานาชาตินอกจากนี้ AFRICOM ได้จัดตั้งสถานฝึกอบรมเพื่ออบรมบุคลากรทางการแพทย์จำนวนสูงสุด500 คนต่อสัปดาห์เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถให้การดูแลรักษาผู้ป่วยได้โดยตรงอย่างปลอดภัยหน่วยบริการสาธารณสุขแห่งชาติของสหรัฐส่งเจ้าหน้าที่ของหน่วยจำนวน65 คนไปยังไลบีเรียเพื่อบริหารและดำเนินการโรงพยาบาลของกระทรวงกลาโหมตามที่ได้ประกาศเพื่อให้การดูแลรักษาบุคลากรทางการแพทย์ที่ล้มป่วยจิบูตีมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐจิบูตีเป็นประเทศตรงชะงอยแอฟริกา Horn of Africa ทางใต้ติดกับโซมาเลียเอธิโอเปียทางตะวันตกเฉียงใต้เอริเทรียทางตอนเหนือทะเลแดงและอ่าวเอเดนทางตะวันออกประเทศนี้มีพื้นที่ 23,200 ตารางกิโลเมตรประชากร 973,560 คนข้อมูลจาก World Bank ปี 2019 จิบูตีมีที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของแอฟริกา Horn of Africa ซึ่งเชื่อมระหว่างอ่าวเอเดนกับทะเลแดงทำให้ชาติมหาอำนาจเช่นฝรั่งเศสสหรัฐญี่ปุ่นและจีนเข้าไปตั้งฐานทัพอยู่ในสาธารณรัฐจิบูตีเพื่อทำหน้าที่สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารทั้งในแอฟริกาและตะวันออกกลางรวมถึงการต่อต้านโจรสลัดในอ่าวเอเดนจิบูตีและสหรัฐอเมริกาเฉลิมฉลองความสัมพันธ์กับวันแสดงความขอบคุณพันธมิตร Partner Appreciation Day เป้าหมายของงานคือเพื่อเฉลิมฉลองความมุ่งมั่นที่ยาวนานกว่า2 ทศวรรษของสหรัฐที่มีต่อพันธมิตรและหุ้นส่วนในแอฟริกาตะวันออกในวันครบรอบ 20 ปีที่กองทหารสหรัฐมาถึงในภูมิภาคนี้ภายหลังการโจมตีของผู้ก่อการร้าย
เหตุการณ์วินาศกรรม911กำลังพลจาก Combined Joint Task Force Horn of Africa เข้าร่วมในอีเวนท์ที่จัดขึ้นในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2022 ที่แคมป์เลมอนีเยประเทศจิบูตีผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ทุกคนได้มาอยู่ที่นี่เพราะมันเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกและเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของมิตรภาพนี้เท่านั้นแต่ยังเป็นมากกว่าช่วงเวลาหนึ่งในขณะที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนี้เมเจอร์เจเนอรัลพลตรีเจมี่ชาวลีผู้บังคับบัญชา Combined Joint Task Force Horn of Africa กองทัพบกสหรัฐกล่าวหลังจากการโจมตีอันชั่วร้ายในวันที่ 9 เดือน 11 สหรัฐต้องการเพื่อนที่นี่อย่างยิ่งและจิบูตีก็เป็นเพื่อนคนนั้นและกองทัพฝรั่งเศสก็ยื่นมือเข้ามาและพวกเขาก็ยังคงยืนอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้แคมป์เลมอนีเยเริ่มต้นการเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศจิบูตีและกองทหารต่างด้าวฝรั่งเศสปัจจุบันเป็นที่ตั้งปฏิบัติการส่วนหน้าและเป็นฐานทัพทหารสหรัฐที่คงอยู่แห่งเดียวในทวีปแอฟริกาค่ายนี้เป็นชานชาลาด้านโลจิสติกการส่งกำลังบำรุงทำหน้าที่สนับสนุนแก่การบังคับบัญชาและความเคลื่อนไหวของหน่วยผู้ถือครองที่พักอาศัยหรือผู้ประจำการมากกว่า 25 รายรวมถึงหน่วยเฉพาะกิจกำลังผสม Horn of Africa นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ที่เราพบได้ในการทำงานร่วมกันกับหุ้นส่วนต่างชาติโดยมีเป้าหมายร่วมกันจอนาธาน แพรตต์ผู้ทรงเกียรติเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำจิบูตีกล่าวฉันไม่สามารถนึกถึงตัวอย่างอื่นๆในโลกนี้ที่เรามีความสอดคล้องกันอย่างใกล้ชิดกับวัตถุประสงค์ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซมาเลียเพื่อนำสันติภาพและเสถียรภาพมาต่อต้านกลุ่มอัลชาบับรัฐบาลจิบูตีต้อนรับพวกเราด้วยไมตรีจิตมาโดยตลอดแพรตต์กล่าวต่อเราภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับเจ้าภาพจิบูตีเพื่อนำความมั่นคงและสันติภาพมาสู่ภูมิภาคนี้ในระหว่างงานหน่วยทหารจากสเปนอิตาลีฝรั่งเศสญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาได้จัดแสดงยุทโธภัณฑ์เครื่องบินและยานพาหนะที่มีการจัดแสดงแบบสื่อปฏิสัมพันธ์เชิงโต้ตอบงานนี้ยังรวมถึงการบินผ่านแสดงสมรรถนะอากาศยานโดยเครื่องบินของฝรั่งเศสและสหรัฐเพื่อแสดงขีดความสามารถทางทหารของพันธมิตรสหรัฐและความมุ่งมั่นต่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองในแอฟริกาการถอยออกมาและชื่นชมความสัมพันธ์ตลอดจนความร่วมมือที่เรามีที่นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเมเจอร์พันตรีปีเตอร์โอเวน Executive Officer รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกำลังผสม Horn of Africa กล่าววันนี้เป็นโอกาสที่จะได้ตระหนักถึงความร่วมมือที่ถูกสร้างขึ้นระลึกถึง 20 ปีที่แคมป์เลมอนีเยอีกทั้งการได้เดินไปรอบๆพูดคุยกับคนที่คุณไม่มีโอกาสได้คุยด้วยนอกบริบทการทำงานและสามารถใช้มันไปกับเวลาไม่กี่นาทีร่วมกันโดยยกย่องพวกเขาสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมที่พวกเขาทำในฐานะหุ้นส่วนของเรา U.S. Air Force Video by Staff Sergeant Gabriel McDonald เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์